สนับสนุนโดย ASUS Gigabyte MSI Component Acer และ MSI Gaming Notebook สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะวันนี้ค่ะเมย์ก็มีจอมอนิเตอร์จากทาง ASUS นะคะจะมาแนะนำกัน1รุ่นค่ะซึ่งเป็นจอมอนิเตอร์นะที่อยู่ในซีรีส์ Design No Curve ค่ะแน่นอนนะว่าพอพูดถึงชื่อซีรีส์นี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นจอที่มาพร้อมกับจอโค้งแล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงามค่ะยังไม่พอนะคะเขายังมีเรื่องของเทคโนโลยีทั้งระบบภาพแล้วก็ระบบเสียงเนี่ยใส่มาให้เพียบเลยค่ะวันนี้นะคะอยู่กับตัวนี้เลย ASUS MX34 VQ Curve Monitor ค่ะนี่เห็นขนาดของมันนะใหญ่โตขนาดนี้ค่ะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ34นิ้วเลยนะแล้วก็ความละเอียดสูงสุดค่ะอยู่ที่3440คูณ1440เลยค่ะแล้วเจ้าจอตัวนี้นะคะมันยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราส่วนเนี่ยแหละค่ะคือเอางี้ก่อนนะจอโดยทั่วไปค่ะที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ยอัตราส่วนของมันจะเป็นแบบ16:9ค่ะแต่ว่าเจ้ามอนิเตอร์รุ่นนี้นะมาพร้อมกับอัตราส่วน21:9เลยนี่หลายๆคนเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยไอตัว21:9เนี่ยมันแตกต่างจาก16:9ยังไงหรือว่ามันดีกว่ายังไงนะคะอันนี้เนี่ยโอ้โหต้องอธิบายเท้าความไปไกลสมัยพุทธกาลนู่นเลยขนาดนั้นมายกตัวอย่างเรื่องของการถ่ายหนังแล้วกันค่ะคือปกติแล้วเนี่ยนะระบบในการถ่ายหนังของเขาพวกหนังฟอร์มยักษ์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะอย่างพวกThe Matrix งี้หรือว่าจะเป็นตัว Big Hero นะคะตัว Star Wars พวกนี้จะใช้อัตราส่วนแบบนี้หมดก็คือ 2.35:1 ค่ะซึ่งไอ้เจ้าตัวนั้นนะคะพอมาเทียบกับจอมอนิเตอร์ค่ะมันก็จะอยู่ที่อัตราส่วนประมาณ 21:9 นะคะก็คือเอาเป็นว่าถ้าเขาถ่ายมานะมันก็จะเห็นทั้งหมดเลยอย่างนี้นะคะเห็นนางเอกนั่งอยู่ตรงนี้มีจอมอนิเตอร์ข้างๆนะจ๊ะสวยขนาดนี้ก็ต้องนางเอกแล้วล่ะค่ะคือเขาถ่ายมาค่ะก็จะเห็นเต็มแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าพอเขาเอามาฉายนะคะในจอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับอัตราส่วนนะคะของจอตัวนั้นด้วยอย่างเช่นสมัยก่อนนะยุคเริ่มแรกเลยค่ะมันก็จะเป็นอัตราส่วนแบบ4:3เขาก็อาจจะมีการครอปภาพนะคืออาจจะเห็นหูนางเอกหน่อยนึงกับจออีกเสี้ยวนึงอย่างนี้นะคะหรือถ้าเขาให้เราเห็นทั้งหมดต้องเคยเจอกันแน่นอนก็คือเจ้าแถบดำเนี่ยแหละค่ะคาดบนคาดล่างนะก็คือโอ้โหแถบจะใหญ่หน่อยนึงเห็นเป็นภาพตรงกลางเนี่ยมีอยู่นิดเดียวนะคะอันนั้นก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าเราใช้ซอสที่เป็น21:9ไปฉายในจอ4:3นะคะหรือว่าในยุคสมัยต่อมาที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายก็คืออัตราส่วน16:9ค่ะเวลาเอามาฉายเนี่ยนะมันก็จะยังมีแถบดำเนี่ยคาดบนคาดล่างอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะเริ่มแถบเล็กลงแล้วไงก็ใกล้เต็มจอเข้าไปทุกขนาดแล้วเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเพื่อนๆนะใช้ซอสหรือว่าเอาหนังที่เป็น21:9มาฉายแล้วฉายบนจอที่มันเป็น21:9แบบนี้โอ้โหความฟินก็มาแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าเพื่อนๆนะคะจะได้เห็นภาพครบคมชัดทุกสิ่งอย่างคือมันจะไม่มีแถบแล้วไงเราก็จะสามารถมองเห็นได้แบบเขาถ่ายมายังไงก็เรียกได้ว่าเราแทบจะเห็นแบบนั้นเลยละค่ะแต่ในทางกลับกันนะถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาแบบซอสที่มันเป็น4:3หรือว่า16:9มาฉายในจอ21:9ก็จะเริ่มมีแถบดำมาด้วยแล้วเหมือนกันก็จะเป็นแถบดำซ้ายขวาแบบนี้แทนนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีการยืดภาพออกไปเลยอย่างนี้ซึ่งตัวเมย์เองเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคือจริงๆแล้วตัวผอมมากแต่ว่าอันนี้เนี่ยโดนยืดภาพอยู่นะจ๊ะรู้กันไว้ด้วยทีนี้ค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของข้อดีนะคะของจอแบบ21:9จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเลยค่ะมันก็คือเรื่องของความครบของภาพเรื่องของอรรถรสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคุณมีซอสที่มันเป็น21:9อยู่อยากดูให้มันฟินคุณก็ต้องดูกับจอแบบนี้เนี่ยแหละค่ะหรือว่าจะเล่นเกมเองก็เหมือนกันนะคะยิ่งจอใหญ่เท่าไหร่คุณก็ยิ่งเล่นเกมได้ฟินขนาดนั้นแหละค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ว่าเราไปต่อกันที่เรื่องของดีไซน์เลยค่ะสำหรับจอมอนิเตอร์รุ่นนี้ค่ะก็มาพร้อมกับตัวเฟรมเรทดีไซน์นะคะทั้ง3ด้านแบบนี้เลยละค่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าเพื่อนๆคนไหนค่ะที่ชอบการเอาจอมาต่อกันแบบ3จออะไรอย่างนี้นะโอ้โหคุณฟินแน่นอนเพราะว่ามันแทบจะไร้รอยต่อเลยละค่ะทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอน ASUS ด้วยไม่ใช่นะส่วนขอบด้านล่างของเขาค่ะก็จะใช้เป็นพลาสติกนะคะสีซิลเวอร์แบบนี้ค่ะดูหรูหราดูพรีเมียมเลยนะแล้วก็ความหนาของมันเนี่ยประมาณ1.5 เซนเท่านั้นเองค่ะตรงกลางนะคะเป็นโลโก้ ASUS นี่แบบนี้เลยแล้วก็มุมฝั่งนี้ค่ะก็เป็นการการันตีนะคะว่าจอตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบเสียงโดย Harman Kardon ค่ะดีไซน์ด้านหลังตัวเครื่องค่ะมาในโทนสีดำแบบนี้นะคะแต่ว่าจะมีมาทั้งหมดเนี่ย3 texture เลยค่ะขอบ2ฝั่งนะคะจะเป็น texture แบบดูขรุขระหน่อยค่ะก็คือจะเป็นลายพีระมิดคว่ำลงไปแบบนี้นะคะส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีดำด้านค่ะแล้วก็บริเวณนี้นะเป็นโลโก้ ASUS สีดำ glossy ค่ะ
ถัดลงมาด้านล่างนะคะตรงโซนนี้เลยค่ะเราสามารถที่จะถอดออกได้แบบนี้นะคะซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆค่ะแล้วเขาก็จะมีเป็นสัญลักษณ์เนี่ยนะบอกมาว่าไอ้พอร์ตที่มันอยู่ข้างใต้เนี่ยมันเป็นพอร์ตอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวเมย์ไล่ให้ดูทีละพอร์ตเลยนะพอร์ตแรกสุดค่ะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟเลี้ยงพอร์ต HDMI ค่ะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ย3พอร์ตเลยนะก็คืออันนี้จะเป็นพอร์ตที่3 2แล้วก็1ค่ะแล้วเขาก็ยังมีดิสเพลย์พอร์ตมาให้อีก1พอร์ตนะคะสุดท้ายเลยจะเป็นตัว Audio Jack ค่ะพอเราเสียบพอร์ตอะไรต่างๆเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเราก็สามารถปิดกลับเข้าไปแบบนี้ค่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของการเก็บสายด้วยนะทำให้มันดูสวยงามค่ะมาต่อกันที่ดีไซน์ตัวฐานกันบ้างค่ะซึ่งเขาทำออกมาได้ดูหรูหราไฮโซมากๆเลยนะคะตัวโครงของเขาค่ะจะใช้เป็นตัวโลหะสีซิลเวอร์แบบนี้นะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักของตัวจอทั้งหมดค่ะแล้วก็ถัดมาด้านในเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นกระจกนะคะทำให้มันดูไฮโซมากยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็ตรงกลางค่ะมาพร้อมกับระบบนะคะชี่ Wireless Charging ค่ะมันจะเป็นสัญลักษณ์ QI แบบนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่านว่าชี่ค่ะนี่อ่านปากนิชชานะคะชี่ค่ะคือเพื่อนๆนะสามารถที่จะเอาตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมาวางแล้วก็ทำการชาร์จแบบไร้สายได้เลยค่ะและตัวฐานของเขาค่ะก็จะต่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวกันนะคะกับตัวขาตั้งที่ใช้ยึดมอนิเตอร์เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นนะเจ้าจอตัวนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำให้กับมันได้แต่ว่าเราสามารถทิวขึ้นทิวลงได้ค่ะนี่เดี๋ยวเมย์ลองทำให้ดูนะทิวลงค่ะจะได้อยู่ที่ประมาณ-5 องศาส่วนทิวขึ้นนี่ได้อยู่ที่15 องศาค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคที่เหลือของหน้าจอตัวนี้กันบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะเรื่องของตัว Panel Type นะคะเขาก็ใช้เป็นแบบ SVA ค่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบช่วยลดแสงสะท้อนแบบนี้ด้วยนะคะทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะรู้สึกสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะอัตราความโค้งของจอตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 1800R ค่ะก็คือจะรับกับการมองเห็นของเราพอดีเลยนะนั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นภาพเนี่ยจากซ้ายสุดขวาสุดได้แบบเต็มๆเลยค่ะโดยที่ไม่ต้องเอี้ยวตัวไปมองนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นแบบ Wide Viewing Angle ด้วยก็คือมุมมองของภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเนี่ยจะอยู่ที่178 องศาค่ะส่วนความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้นะคะจะอยู่ที่300 แคเดล่าต่อตารางเมตรค่ะ Contrast Ratio เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะอยู่ที่ 3,000 ต่อ 1 ค่ะแล้วก็สุดท้ายเลยนะคะเรื่องของ Refresh Rate จอตัวนี้ค่ะทำได้ถึง100 Hz นะคะแล้วก็อัตราการตอบสนองเนี่ยแค่4 มิลลิเซกเท่านั้นเองค่ะแล้วภาพที่เมย์ลองพรีวิวให้เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้นะก็นี่เลยเป็นภาพแบบเต็มจอแบบนี้เลยค่ะ21:9นะหรือว่าภาษาบ้านๆที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ค่ะก็คือเรียกว่าเป็นภาพแบบ Ultra Wide นี่แหละนี่ดูความสวยงามความสมูทของภาพนะคะทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะนี่แหละพอเราใช้จอที่มันเป็นแบบ Ultra Wide นะได้มองอะไรแบบเต็มๆความฟินก็จะมาที่ตรงนี้แล้วค่ะมาต่อกันที่วิธีการใช้งานมอนิเตอร์ตัวนี้กันบ้างค่ะใต้โลโก้ ASUS ตรงนี้นะคะเขาจะมีปุ่มไว้ให้เราใช้งานเนี่ย3ปุ่มเลยก็คือจะมีปุ่มที่1อยู่ตรงบริเวณนี้ปุ่มที่2แล้วก็ปุ่มที่3ค่ะทีนี้เนี่ยเวลาไม่เรียกชื่อปุ่มมันก็จะเรียกเป็น1 2 3เรียงกันไปแบบนี้นะคะทีนี้ปุ่มที่1กับปุ่มที่3เนี่ยค่ะมันจะเป็นปุ่มเหมือนกันนะคะก็คือกดลงไปตรงๆแต่ว่าปุ่มที่2เนี่ยจะเป็นตัวจอยสติ๊กเอาไว้สำหรับสั่งงานเมนูต่างๆค่ะอย่างแรกสุดเลยนะเรื่องของการเปิดปิดหน้าจอค่ะก็คือปุ่มที่1เนี่ยแหละนะจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับการเปิดปิดหน้าจอค่ะอย่างตอนนี้เนี่ยเมย์เปิดหน้าจอค้างไว้อยู่แล้วนะถ้าเรากดปุ่มที่1ย้ำลงไปอีกทีนึงมันก็จะถามเลยว่าเราเนี่ยต้องการจะเปิดหรือว่าจะปิดหน้าจอค่ะนี่ก็สามารถเลือกได้ที่ตรงนี้อีกทีนึงนะคะทีนี้ปุ่มที่2กับปุ่มที่3ค่ะไม่ว่าเพื่อนๆกดปุ่มไหนขึ้นมานะคะมันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะแล้วถ้าเราอยากจะเข้าไปที่หน้าเมนูหลักนะให้คุณกดตรงปุ่มจอยสติ๊กตรงกลางเนี่ยย้ำเข้าไปอีกรอบนึงแบบนี้ค่ะนี่มันก็จะมีเมนูนะคะขึ้นมาให้เราใช้งานและเมนูแรกสุดค่ะจะเป็นตัว Splendid นะอันนี้ค่ะจะเป็นค่าโปรไฟล์ของภาพนะคะที่ ASUS เนี่ยเขาใส่มาให้ค่ะนี่ก็จะมีให้เลือกเนี่ยหลายโหมดเลยนะซึ่งมันก็จะปรับทั้งเรื่องของความสว่างความคมชัดคอนทราสต์อะไรให้เนี่ยเรียบร้อยเลยแหละก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยากจะใช้งานในโหมดไหนนะมาเลือกได้ที่หน้านี้เลยค่ะเมนูที่2นี่เป็นตัว Blue Light Filter ค่ะอันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีถนอมสายตาที่ ASUS เขาใส่มาให้นะคะเราสามารถเลือกได้เนี่ยถึง5ระดับเลยนี่ถัดมาค่ะ Color นะคะก็สามารถปรับความสว่างปรับค่า Contrast หรือว่าอุณหภูมิสีต่างๆได้ค่ะนี่อยากได้เป็นแบบ Warm Cool Normal นะเข้ามาปรับในนี้ได้เลยต่อมาค่ะตัว Image นะคะเราสามารถปรับค่าความคมชัดได้แล้วก็นี่มีโหมด Vivid Pixel มาให้เราใช้งานด้วยก็สามารถเลือกได้ที่ตรงนี้เลยค่ะทีนี้มาที่เรื่องของเสียงบ้างนะคุณสามารถเข้ามาปรับความดังได้นะคะหรือว่าจะมิวเสียงไปเลยรวมไปถึงนี่เพื่อนๆคนไหนค่ะที่แบบ
จะใช้เสียงผ่านตัวมอนิเตอร์ตัวนี้นะคุณเลือกโหมดเสียงได้เลยมันก็จะมีมาให้ทั้งตัว Music Mode Movie Mode แล้วก็ Gaming Mode นะคะรวมไปถึงคนที่เป็นระดับเซียนไงสามารถปรับแต่งเสียงได้เองแบบโอ้หูเทพมากคุณมาเลือกได้เลยนะย่านความถี่นี้อยากให้มันดังเบาประมาณไหนนะคะก็จะได้เป็นเสียงที่คุณต้องการแล้วค่ะค่อนข้างใช้งานได้สะดวกนะคะต่อมาอันนี้ค่ะจะเป็นตัวเปิดปิดการทำงานนะคะ PIP กับ PBP ก็คือจะเป็นตัว Picture in Picture แล้วก็ Picture by Picture ค่ะอันนี้เป็นตัวเลือกตัว Input นะคะว่าจะใช้เป็นพอร์ตไหนค่ะแล้วมาถึงเมนูสุดท้ายค่ะก็คือตัว System Setup นะคะนี่เราก็สามารถเปิดปิดตัว Game Plus ได้นะหรือว่าจะเปิดปิดการทำงานของตัว Wireless Charging ก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งตัว Wireless Charging ของเจ้ามอนิเตอร์เครื่องนี้ค่ะสามารถใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะคือคุณแค่เอามือถือของคุณวางลงไปแบบนี้ค่ะนี่มันก็จะขึ้นแล้วนะว่ากำลังชาร์จอยู่แล้วก็จะมีไฟเนี่ยเตือนแบบนี้ค่ะเป็นแสงสีฟ้าๆแบบนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามือถือของเพื่อนๆเนี่ยรองรับการใช้งานแบบ Wireless Charging หรือเปล่านะก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะทั้งเรื่องของดีไซน์นะเรื่องของความสวยงามของภาพแล้วก็สเปคฟีเจอร์ต่างๆค่ะทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่เมย์ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะก็คือเรื่องของเสียงของเขาเนี่ยแหละแล้วอันนี้นะเก็บไว้เป็นอันดับสุดท้ายเลยเพราะว่ามันสุดยอดมากจริงๆค่ะอย่างที่เมย์บอกไปนะคะว่าจอมอนิเตอร์ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับระบบเสียงจากทาง Harman Kardon นะคะก็คือจะมีลำโพงเนี่ย8 วัตต์ใส่มาให้2ตัวค่ะจะอยู่บริเวณใต้มอนิเตอร์ตรงนี้นะคะทีนี้ก่อนที่เมย์จะพูดอะไรอย่างอื่นต่อไปเนี่ยไปลองฟังเสียงมันก่อนนี่Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. คือตั้งแต่รีวิวจอมอนิเตอร์มานะกล้าพูดได้เลยว่าเครื่องนี้เป็นเสียงแบบเป็นจอมอนิเตอร์ที่มีเสียงดีที่สุดแล้วค่ะคือทั้งเรื่องของความคมชัดนะเรื่องของความใสเรื่องของมิติต่างๆคือมันทำได้แบบดีเวอร์อันนี้คือมันเป็นตำแหน่งของไมค์นะคะแล้วก็นี่เป็นตำแหน่งของลำโพงเมย์ไม่แน่ใจจริงๆว่าเวลาที่เพื่อนๆได้ยินผ่านไมค์ตัวนี้มันจะชัดหรือว่ามันจะดังเหมือนที่เมย์ได้ยินหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเมย์กล้าคอนเฟิร์มจริงๆว่าเสียงมันดีมากนะดีแบบแทบอยากจะล้อลำโพงเก็บไว้อะคือคุณลองนึกภาพตามเหมือนกับประมาณว่าเราซื้อลำโพงที่มันเป็นซาวบาร์มาใช้อะค่ะแล้วก็มีซับวูเฟอร์อยู่นะมันจะให้อารมณ์เสียงแบบประมาณอย่างนั้นเลยแหละนี่ชอบมากเดี๋ยวแถมให้ลองฟังกันอีกรอบนึงพี่ขอเพลงที่มันมีมูออกมาหน่อยไม่ใช่แล้วนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอุปกรณ์บันเดิลกันบ้างนะคะเซตแรกสุดจะเป็นนี่เลยคู่มือการใช้งานและใบรับประกันค่ะต่อมาเป็นอะแดปเตอร์ค่ะมีมาให้1ชิ้นนะคะอันนี้เนี่ยขนาดก็จะพอๆกันเลยกับของโน้ตบุ๊กค่ะส่วนปลั๊กค่ะก็จะมีมาให้เนี่ย3เส้นนะคะก็ต่างกันที่หัวเนี่ยแหละซึ่งบ้านเราเนี่ยก็จะใช้แบบนี้ค่ะสำหรับสายเชื่อมต่อกราฟิกค่ะมีมาให้เนี่ย2เส้นนะคะก็คือจะเป็นสายสำหรับต่อเข้าพอร์ต HDMI 1 เส้นแล้วก็ต่อเข้า Display Port อีก1เส้นค่ะสำหรับจอมอนิเตอร์รุ่นนี้ค่ะถึงแม้มันจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง34นิ้วนะแต่ว่าอัตราการกินไฟเนี่ยต่ำมากๆค่ะอยู่ที่ประมาณ 30-40 วัตต์เท่านั้นเองนะคะแล้ว ASUS ค่ะเขาก็ยังใส่เทคโนโลยีถนอมสายตามาให้ด้วยนะอย่างแรกเลยก็คือตัว Blue Light Filter ค่ะที่เมย์ลองทำให้ดูเนี่ยแหละนะมันสามารถปรับได้ถึง5ระดับเลยอย่างที่2ก็คือตัว Flicker Free ค่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยลดการสั่นไหวของภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆใช้งานจอมอนิเตอร์ตัวนี้ไปนานๆค่ะก็จะยังรู้สึกสบายตาอยู่นะแล้วก็ช่วยลดการเมื่อยล้าของดวงตาเราด้วยค่ะทีนี้มาสรุปกันเลยนะสำหรับเจ้าจอมอนิเตอร์ตัวนี้ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจอ 21:9 เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมานะมันมีมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละคือถ้าย้อนกลับไปสัก 10-20 ปีเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นค่ะราคาของมันเนี่ยโอ้โหแพงเว่อร์เลยนะประกอบกับคนที่ทำหนัง DVD เนี่ยเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าโอ้โหจอ 21:9 เนี่ยแพงนะกำลังซื้อของคนก็คงจะไม่ค่อยมีแหละเขาก็เลยเลือกใช้ฟอร์แมตที่มันเป็น 16:9 มาเป็นพื้นฐานค่ะเราก็เลยได้ดูหนังที่มันเป็นแบบ 16:9 กันมาจนถึงตอนนี้นะคะ
แต่ว่าเนี่ยไอตัวเทคโนโลยีหรือว่าไอจอ 21:9 เนี่ยราคาเนี่ยมันเริ่มลดลงมาและอยู่ในระดับที่เราสามารถจับต้องได้มากขึ้นแล้วค่ะอย่างเจ้าจอตัวนี้นะอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทบอกงี้ดีกว่าคุณเลือกเอาเลยนะคุณจะเอา 40,000 ปลายๆหรือว่าเกือบ 50,000นี่เลือกกันที่ให้คุณสบายใจเลยพอไปบอกว่า 40,000 กว่าบาทเดี๋ยวพวกบอกว่าพี่ 40,000 กับอีก2 บาทก็ 40,000 กว่าบาทและเดี๋ยวจะหาว่าหลอกกันงี้นะคะซึ่งถามว่าจอที่ราคาถูกกว่านี้มีไหมมันก็เริ่มมีแล้วนะเพราะว่าหลายๆค่ายเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะขยับตัวกันแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่ได้แน่ๆค่ะก็คือเรื่องของนี่เลยชี่ Wireless Charging นะคะอย่างที่2เรื่องของระบบเสียงอันสุดยอดแล้วก็ทรงพลังที่เมย์ภูมิใจนำเสนอนักหนานั่นแหละคุณไม่ได้แน่นอนเรื่องที่3ค่ะก็คือเรื่องของ refresh rate ที่สูงถึง100 Hz นี่แหละเพราะฉะนั้นนะคุณจะเอาไปเล่นเกมอะไรนี่คือบอกได้เลยว่าภาพเนี่ยมันจะลื่นไหลแล้วก็สมูทสุดๆเลยแต่สำหรับเมย์นะตอนนี้บอกเลยว่า100 Hz เนี่ยแทบไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าถ้าซื้อจอตัวนี้มาใช้นะใช้ฟังเพลงอย่างเดียวแน่นอนนะคะคือด้วยความที่เสียงมันดีมากจริงๆบอกแล้วว่าอยากจะเลาะลำโพงเขาเก็บไว้เลยนะคะก็วันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับจอมอนิเตอร์ตัวนี้จากทาง ASUS ค่ะในชื่อรุ่น MX34VQ นะคะตอนนี้ร้านที่มีขายค่ะที่เมย์เห็นอยู่นะก็จะมีตัว AutoNet ค่ะใครที่อยู่แถวๆเซียรังสิตนะก็สามารถแวะเวียนไปดูกันได้ค่ะหรือว่าร้านไหนนะคะที่มีขายแล้วอยากจะให้เราช่วยแบบโปรโมทให้อะไรอย่างนี้คุณก็บอกมานะเราจะได้ทำโคเดชั่นกลับไป ไม่ใช่ล้อเล่นนะคะก็คือแจ้งมาเดี๋ยวเมย์จะเพิ่มใน description ข้างล่างให้ค่ะนี่บอกแล้วว่าไอทีรีบอลของเราเนี่ยนะเป็นกลางอย่างเอียงๆนิดนึงอย่างนี้นะคะโอ๊ยไร้สาระจริงๆวันนี้แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอบคุณ ASUS นะคะที่ส่งจอมอนิเตอร์ตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะคะเทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกันก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยเพลงที่มันมีหมูหน่อยนะจ๊ะสวัสดีค่ะพอยัง